สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมย์ชาแนลนะคะแนะนำตัวนิดนึงชื่อเมย์นะคะตอนนี้เมย์อยู่ประเทศแคนาดาอยู่รัฐเควเบกค่ะแล้วเมย์ไม่ได้กลับบ้านไม่ได้กลับไทยนานแล้วก็อยากกินอาหารไทยขึ้นมาก็ถามแฟนว่าอยากกินอะไรดีแฟนก็บอกว่าอยากกินผัดซีอิ๊วเพราะว่าแฟนชอบผัดซีอิ๊วเมย์ก็อยากกินผัดซีอิ๊วเหมือนกันเพราะว่าชอบมากก็เลยคิดว่าเราไม่มีเมืองที่เมย์อยู่เนี่ยไม่มีเส้นใหญ่ไม่มีผักคะน้าเพราะว่าไม่มีตลาดเอเชียนะคะที่นี่เป็นเมืองเล็กๆก็เลยมีแต่grocery store ของฝรั่งก็เลยไปจ่ายตลาดมาเมื่อเช้านี้ก็เลยได้บอนไซมาบอนไซเนี่ยเหมือนผักตุ้งบ้านเรานี่แหละน่าจะทดแทนกันได้นะคะแล้วก็ใช้เส้นผัดไทยห่อหนึ่งเลยแช่น้ำไปแล้วแล้วก็เอาน้ำออกเรียบร้อยตอนนี้ก็เลยได้เส้นผัดไทยมาหมูนะคะเมย์หมักไว้ตั้งแต่เมื่อเช้านี้ใส่น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวแล้วก็เพิ่มผงปรุงรสนิดหน่อยให้มันกลมกล่อมไข่4 ฟองค่ะกระเทียมน้ำปลาน้ำตาลซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำแล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดแล้วก็วัตถุดิบทั้งหมดที่เมย์จะทำวันนี้เริ่มกันเลยค่ะตอนนี้ก็มาเริ่มตั้งเตากันเลยนะคะเมย์ใช้ไฟประมาณไฟกลางจนถึงไฟค่อนข้างแรงตั้งเตาให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันพืชนะคะหลังจากนั้นก็ใส่กระเทียมไปเลยประมาณช้อนหมูที่เราหมักไว้นะคะใส่ลงไปให้หมดเลยแล้วก็เริ่มปรุงรสนะคะเมย์จะใส่ซีอิ๊วขาวค่ะประมาณ2 ช้อนโต๊ะเพราะว่าใช้หมูเยอะซีอิ๊วดำนะคะประมาณ2 ช้อนโต๊ะเหมือนกันน้ำมันหอยประมาณ2 ช้อนโต๊ะ2 ถึง 3 ช้อนโต๊ะนะคะแล้วแต่ความชอบจะใส่ประมาณ2 ช้อนโต๊ะน้ำปลาประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะหลังจากนั้นก็น้ำตาลประมาณ1 ช้อนโต๊ะ1 ถึง 2 ช้อนเสร็จก็ใส่น้ำนิดนึงเพราะว่าเราใช้เส้นเล็กต้องมีน้ำมากกว่าเส้นใหญ่นะคะแล้วก็ใส่น้ำลงไปพอหมูเริ่มสุกเกือบหมดแล้วนะคะก็ใส่ไข่ค่ะไข่ที่เราเตรียมมาไว้4 ฟองหยอดลงไปเลยรอให้ไข่สุกนิดนึงแล้วเราก็ปิดรอให้ไข่สุกก่อนนิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าตีไข่ตอนนี้เลยมันก็จะแบบละเอียดไข่ก็จะเป็นชิ้นเล็กเกินไปเราอยากให้ไข่แบบชิ้นใหญ่ๆหน่อยเราก็รอให้ไข่มันสุกนิดนึงแล้วเราค่อยคนให้มันแตกทีเดียวหลังจากนี้ไข่สุกแล้วเราก็ใส่เส้นเลยค่ะเส้นก็จะเยอะหน่อยไม่รู้ว่าจะพอกระทะไหมเพราะว่าจะทำทั้งห่ออาจจะใส่ได้แค่ครึ่งเดียวด้วยซ้ำลุ้นกันดีกว่าเพราะมันจะใส่ได้เยอะขนาดไหนคิดว่าไม่น่าจะใส่ได้ทั้งหมดใส่ทั้งหมดเลยเลยค่ะใส่ลงไปเลยเราก็ต้องเพิ่มอุปกรณ์นะคะเพราะว่ามันเยอะเกินไปหอมมากเลยอ่ะเดี๋ยวไปจับต้องจับกระทะนะคะไม่งั้นลอยแน่นอนคือตอนนี้น้ำแห้งแล้วจะต้องเพิ่มน้ำนิดนึงไม่งั้นเส้นจะไม่สุกนะคะ
คนให้เข้ากันค่ะจริงๆแล้วจะบอกว่านี่เป็นการทำผัดซีอิ๊วครั้งแรกตั้งแต่มาอยู่แคนาดาก็เลยแบบอาจจะอีลุงตุงนังนิดนึงนะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ทำวิดีโอด้วยก็เลยแบบไม่รู้จะทำออกมายังไงดีจริงๆถามสูตรแม่มาเมื่อวานนี้แม่บอกว่าก่อนลงเส้นเล็กเนี่ยให้ใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนมันจะได้ไม่ติดกันแล้วเมย์ก็ลืมใส่น้ำมันพืชค่ะใส่ตอนนี้ทันไหมอ่ะลองก็ได้เส้นมันจะได้มันๆเหมือนเส้นใหญ่นะคะแต่คือต้องใส่จริงๆต้องใส่ก่อนตั้งแต่คลุกเส้นก่อนตั้งแต่ก่อนปรุงก่อนทำแล้วค่ะแล้วก็ใส่บอนไซเลยนะคะที่เตรียมไว้เป็นต้นประมาณเนี้ยไม่ต้องตัดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอมันสุกมันก็จะยุบของมันเองไปให้หมดเลยมาปัดไฟลงไปอีกค่ะเพราะว่าไม่ค่ะไม่ตูดเห็นไหมพอผัดสุกมันก็หน้าตาคล้ายๆกับผัดซีอิ๊วนี่แหละค่ะคล้ายกันเลยอุ๊ไม่รู้ว่าอะไรตกลงไป คนแรงไปหน่อยโอเคหลังจากนี้ก็เสร็จแล้วนะคะก็ปิดแก๊สได้เลยแล้วก็เก็บสิ่งที่ตกไปทิ้งถังขยะนะคะโอเคผัดซีอิ๊วเสร็จแล้วค่ะตอนนี้ก็จัดจานเรียบร้อยแล้วก็น่ากินอยู่นะคะสำหรับครั้งแรกที่ทำผัดซีอิ๊วก็ถือว่าใช้ได้เลยมีพริกป่นค่ะพริกไทยน้ำตาลนะคะแล้วก็น้ำปลาเครื่องปรุงค่ะแล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ Enjoy eating นะคะ